ติดตั้ง DeepSeek ลงในเครื่องเพื่อใช้งานเองไม่เสียเงินสักบาททำยังไงไปดูกันครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Expert อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของตัวโมเดลนะครับสุดฮอตในชั่วโมงนี้นั่นก็คือตัว DeepSeek R1 นั่นเองอย่างที่ทุกท่านรู้กัน DeepSeek R1 เนี่ยเป็นโมเดลที่ถูกพัฒนามาโดยบริษัท AI สัญชาติจีนที่น่าทึ่งก็คือมันสามารถมีความฉลาดนะครับที่เทียบเท่าหรือดีกว่าตัว ChatGPT O1 เนี่ยในหลายๆเรื่องด้วยกันแต่ว่าจุดที่เป็นจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของตัว DeepSeek R1 เนี่ยก็คือเรื่องของต้นทุนในการพัฒนาที่มีต้นทุนที่ถูกมากทำให้ราคาการให้บริการของ DeepSeek เนี่ยถูกกว่า ChatGPT เนี่ยอย่างมากเลยแต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับจุดที่น่าสนใจก็คือนอกจากจะเป็นโมเดลที่มีราคาถูกแล้วนะครับมันยังเป็นโมเดลที่มีความเป็น Open Source โมเดลด้วยหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือนะครับอย่าง Ollama ในการพูลตัวโมเดล DeepSeek R1 เนี่ยมารันในเครื่องของเรานะครับแล้วก็แชทถามตอบเหมือนกับเราใช้บริการของทาง DeepSeek ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับซึ่งทำยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับโดยเครื่องมือที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเดิมนะครับก็คือ Ollama สำหรับท่านไหนนะครับที่ไม่คุ้นเคยกับการติดตั้งตัว Ollama นะครับก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าของเราได้นะครับมีการสอนการติดตั้งแล้วก็การใช้งานเอาไว้เบื้องต้นแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะขอข้ามมาที่ขั้นตอนในการติดตั้งตัวโมเดล DeepSeek เลยนะครับถ้าเราไปดูที่เว็บไซต์ของOllama นะครับแล้วก็เสิร์ช DeepSeek Model นะครับเราก็จะพบนะครับว่าก็จะมีตัว R1 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมก็คือตัว V3 ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับแต่ว่าตัว V3 เนี่ยถ้าเราดูนะครับขนาดของโมเดลเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ400 กว่ากิกนะครับก็อาจจะยังไม่เหมาะกับการเอามาลงในเครื่องที่เป็นpersonal PC หรือว่าแล็ปท็อปเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยเราจะเน้นที่ตัว R1 นะครับที่เป็นตัวที่เรียกว่าฉลาดที่สุดของทาง DeepSeek ณตอนนี้นะครับโดยขนาดของโมเดลเนี่ยครับมีประมาณ 4.7 กิกเท่านั้นเองนะครับก็สามารถลงในเครื่องที่เป็นแล็ปท็อปหรือว่า PC ได้อย่างสบายมากนะครับโดยที่คอมมานด์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัว Ollama run DeepSeek แล้วก็ขีด R1 แบบนี้นะครับเราก็รันคอมมานด์เลยนะครับครับหลังจากติดตั้งเรียบร้อยนะครับตัว Ollama เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นพร้อมอินเทอร์เฟซให้เราสามารถแชทพูดคุยกับตัว DeepSeek R1 ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันนะครับอาจจะลองทักทายเป็นภาษาไทยก่อนนะครับเช่นสวัสดีนะครับสามารถพูดไทยได้นะครับแล้วก็ตอบเร็วโอเคเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวลองมาคำถามปรับเสียงดูบ้างนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับในคำว่า strawberry นะครับซึ่งหลายท่านถ้าเคยดูคลิปก่อนอันนี้เรานะครับ strawberry problem ก็จะเป็นคำถามที่หลายๆโมเดลนะครับไม่สามารถตอบได้นะครับโดยที่มันจะเป็นคำถามที่คำตอบที่ถูกต้องก็คือ3นะครับมีทั้งหมด3ตัวแต่ว่าโมเดลส่วนใหญ่จะตอบว่า2นะครับมันดูกันว่า DeepSeek R1 จะตอบว่าเท่าไหร่นะครับสังเกตนะครับเวลา DeepSeek R1 ตอบเนี่ยครับลักษณะจะมีการทำเป็นเหมือนกับ chain of thought มานะครับก็คือมันจะอธิบายสิ่งที่มันคิดด้วยนะครับก็คือจะค่อนข้างขี้บ่นนิดนึงนะครับคิดอะไรก็จะพูดออกมาก่อนที่จะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะของโมเดลที่ถูกดีไซน์มาเป็นเหมือนกับ chain of thought คล้ายๆกับตัว GPT O1 นั่นเองนะครับโดยที่คำตอบออกมาเป็นคำตอบว่า3นะครับถือว่าตอบถูกนะครับถือว่าตอบถูกในครั้งแรกเลยก็แสดงว่าค่อนข้างมีความฉลาดที่น่าประทับใจอยู่นะครับในการนับตัว R นะครับถ้าเป็นโมเดลอื่นเนี่ยอาจจะตอบ2เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าจริงจากการทดลองมานะครับเราก็พบว่าบางครั้งก็ตอบ2เหมือนกันอาจจะต้องมีการถามย้ำเหมือนกันแต่ว่าลักษณะเด่นก็คือจะมีลักษณะเป็น chain of thought นะครับจะมีการแจกแจงครับว่าตัวคำว่า strawberry เนี่ยแต่มีคำว่าอะไรบ้างนะครับอันไหนเป็น R อันไหนไม่ใช่ R แล้วก็ค่อยสรุปนับมาให้เราอีกทีหนึ่งนะครับก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับอาจจะลองให้ลองคำนวณดูนะครับว่าสมมตินะครับ3บวก3คูณ4นะครับเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะไม่ตอบมาคำตอบทันทีเลยนะครับแต่จะอธิบายนะครับว่าโอเคเริ่มจากการคิดยังไงนะครับเอา3มาบวก3กัน4ครั้งนะครับแล้วก็ไล่สมการให้เราฟังนะครับก็จะเป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะขี้บ่นนิดนึงนะครับสุดท้ายตอบมาเป็น15นะครับซึ่งก็ถูกนะครับโดยหลักการก็เอา4คูณ3ก่อนแล้วก็บวก3อีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เราสามารถดึงตัวโมเดลที่มีความฉลาดค่อนข้างสูงนะครับมารันในเครื่องของเราแล้วก็ถือว่าไม่ใช้ performance เยอะนะครับแล้วก็ตอบได้รวดเร็วทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับอยากเอาไปต่อยอดนะครับอยากรันบนเว็บอินเทอร์เฟซสวยๆนะครับจริงคลิปก่อนนี้เราก็มีสอนในเรื่องของการใช้ตัว Open Web UI นะครับในการสร้างเว็บอินเทอร์เฟซเพื่อให้การแชทเนี่ยสามารถได้ look and feel เหมือนกับเราใช้พวกแชทอินเทอร์เฟซของChatGPT หรือว่า OpenAI นั่นเองนะครับ
ซึ่งอย่างของตัว Open Web UI นะครับก็ถ้าเกิดเรามีโมเดลลงในเครื่องหลายๆตัวนะครับก็สามารถเลือกมาได้นะครับอย่าง DeepSeek ก็เป็นโมเดลที่เพิ่งติดตั้งเมื่อกี้ก็จะมาโผล่เป็นเมนูให้เราเลือกนะครับเราก็สามารถพูดคุยกับมันเหมือนกับที่เราคุยเมื่อกี้ได้เลยนะครับซึ่งลักษณะการตอบก็จะคล้ายๆกันนะครับคือจะมีการคิดค่อนข้างนานนะครับเหมือนตัว O1 แล้วก็กว่าจะตอบอะไรมาถึงแม้จะเป็นคำที่มัน simple อย่างสวัสดีก็จะต้องใช้เวลาในการคิดนะครับแต่สังเกตนะครับเรื่องภาษายังมีไทยปนอังกฤษอะไรบางอย่างนะครับบางครั้งก็เจอภาษาจีนเหมือนกันนะครับก็อาจจะเรื่องภาษาไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่ากับตัวGPT หรือตัว Claude เท่าไหร่นะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเป็นเรื่องของคำถามนะครับที่ต้องใช้ Chain of Thought เนี่ยจะสามารถทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับจริงก็ใช้ตัวเครื่องมือเดิมนะครับ Olama แล้วก็ Open Web UI ในการดึงตัวโมเดลที่เป็น Open Source มานะครับแต่ว่าการที่มีโมเดลที่มีความฉลาดสูงแบบก้าวกระโดดมานะครับก็ทำให้การใช้งานของ AI Open Source เนี่ยมีศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเราได้โมเดลที่มีความฉลาดเทียบเท่ากับตัวO1 นะครับแต่ว่าสามารถดึงมาใช้ได้ฟรีนั่นเองครับและนี่ก็เป็นวิธีการนะครับในการดึงตัวโมเดล Open Source DeepSeek R1 มาใช้ในเครื่องครับถ้าชอบคิดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืมครับสามารถติดตามพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ www.prom-expert.co ครับส่วนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ